15 มิถุนายน ปี 1944 อเมริกาได้เปิดฉากบุกยึดเกาะไซปัน การรบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การยึดครองพื้นที่ แต่มันคือการสูญเสียปราการเหล็กที่คุ้มครองญี่ปุ่นมาโดยตลอด ชัยชนะของอเมริกาที่นี่หมายถึงรันเวย์สำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่พร้อมจะแผดเผาโตเกียวให้กลายเป็นนรกบนดิน 19 กุมภาพันธ์ ปี 1945 ภายหลังจากยึดไซปัน อเมริกาก็ได้เบนเข็มเข้าหาเกาะเล็กๆที่ชื่อว่าอิโวจิมะทุกย่างก้าวของทหารที่ต่อสู้ที่นี่ล้วนแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและจิตใจที่แตกสลายของทหารทั้งสองฝ่ายกองทัพอเมริกาใช้เวลาบุกยึดที่นี่นานถึง3 สัปดาห์ก่อนที่จะได้มาอย่างยากลำบาก 1 เมษายน ปี 1945 สมรภูมิสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นโอกินาวาปราการด่านสุดท้ายของจักรวรรดิญี่ปุ่นสมรภูมิที่ถูกขนานนามว่าไต้ฝุ่นแห่งเหล็กไหลเมื่อไม่มีทางสู้ด้วยวิถีปกติญี่ปุ่นจึงต้องเดิมพันทุกอย่างกับการโจมตีพลีชีพท้องฟ้าเหนือโอกินาวากลายเป็นนรกบนดินที่ซึ่งความตายนั้นไร้ความหมายณเวลาแห่งความพ่ายแพ้อยู่ตรงหน้าเรือรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจึงถูกเรียกขานเมื่อโอกินาวากำลังจะถูกยึดครองจักรวรรดิจึงจำใจต้องส่งเธอออกไปไม่ใช่เพื่อชัยชนะที่มองไม่เห็นแต่เพื่อยื้อเวลาให้แก่ที่มั่นสุดท้ายของญี่ปุ่นที่ไม่มีวันได้เกิดขึ้นอเมริกาได้เริ่มเปิดฉากโจมตีโอกินาวาเมื่อ1 เมษายนที่ผ่านมาและคาดว่าจะถูกยึดครองในไม่ช้าผมจึงอยากให้กองเรือของคุณเข้าโจมตีด้วยทุกอย่างที่คุณมีเพื่อให้เรามีเวลารับมือมากขึ้นนี่ผมต้องฝ่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูเข้าไปด้วยเรือเพียงแค่10 ลำเนี่ยนะท่านผบ.ท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เราไม่มีแผนอื่นแล้วจริงๆใช่ไหมท่านผบ.นอกจากการสั่งให้พวกผมเอาชีวิตไปทิ้งแบบนี้สงครามไม่เหลือทางเลือกให้เรามากนักกัปตันตั้งแต่ที่เราเสียนายพลยามาโมโตะไปผมเหลือเพียงแค่คุณเท่านั้นที่ทำภารกิจนี้ได้ถ้าอย่างนั้นผมขอฝูงบินคุ้มกันเพื่อที่เราจะได้ไม่จมก่อนถึงโอกินาวาผมเกรงว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้เครื่องบินทุกลำจะต้องใช้ป้องกันฐานทัพหลักและด้วยเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ผมให้คุณได้แค่เพียงเที่ยวเดียวเท่านั้นแล้วท่านต้องการให้ผมทำอะไรกันแน่เชื้อเพลิงเที่ยวเดียวแถมยังไม่มีฝูงบินคุ้มกันอีกบอกผมมาตรงๆเถอะท่านผมต้องการให้กองเรือของคุณไปถึงโอกินาวาเทียบท่าที่นั่นแล้วเปลี่ยนเรือของคุณให้เป็นปราการด่านสุดท้ายเพื่อปกป้องเกาะนั้นจนกว่ากระสุนนัดสุดท้ายจะหมดไปสรุปนี่ก็เป็นตั๋วเที่ยวเดียวสินะภารกิจนี้ผมให้คุณตัดสินใจเองกัปตันแต่ผมเลือกที่จะปกป้องแผ่นดินเกิดของผมขอให้คุณโชคดีกัปตันอนาคตของชาติอยู่ในมือของคุณนี่คือเสียงของกัปตันจากนี้ไปกองเรือของเราจะมุ่งหน้าไปที่โอกินาวาเพื่อปฏิบัติภารกิจการปกป้องจักรวรรดิญี่ปุ่นแม้ตอนนี้เราจะได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้งแต่แผนปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่คำสั่งจากกองทัพเพื่อมีชีวิตรอดและเพื่อยับยั้งไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้ภารกิจนี้เราคิดและปฏิบัติเพียงลำพังระหว่างสันติภาพที่อเมริกากล่าวถึงกับความเป็นไปได้ที่จะสั่นคลอนอนาคตของจักรวรรดิความคิดของฝ่ายไหนที่ถูกต้องผมเองก็ตอบไม่ได้ผู้ที่กำหนดสิ่งนั้นไม่ใช่พวกเราแต่เป็นคนหนุ่มสาวที่อยู่ในยุคนี้และเหล่าผู้คนที่จะลืมตาดูโลกในอนาคต และเพื่อมอบโอกาสในการตัดสินใจแก่พวกเขาผ
วกเราจะต้องมีชีวิตรอดกลับไปให้ได้ กลับไปพร้อมชัยชนะ เราต้องกลับเอาความจริงไปถามโลกใบนี้ ในฐานะของทหารและผู้ใหญ่คนหนึ่ง ขอให้ทุกคนจงโชคดี ตรวจพบอากาศยานไม่ระบุฝ่าย2 ลำทิศทาง 10 นาฬิกายืนยันว่าเป็นเครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐครับ พวกมันเจอเราเข้าจนได้ หน่วยปืนใหญ่เตรียมต่อสู้กับสยานโดดกระสุนรวงพึ่งยิงสกัดทันที ปืนใหญ่1 และ 2พร้อมทำการยิง ยิงได้ ไม่สำเร็จครับเครื่องบินทั้ง2 ลำหลบหนีไปได้ มีความเป็นไปได้สูงว่าศัตรูได้รับตำแหน่งของเราแล้ว ในเมื่อเส้นทางถูกเปิดเผยแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรักษาเส้นทางลับอีกต่อไป ต้นหนเปลี่ยนเข็มเดินเรือ มุ่งตรงโอกินาวาเดินเครื่องเต็มกำลัง รับทราบหันหัวเรือมุ่งหน้าโอกินาวาความเร็วสูงสุด Sir, our bombers have intercepted the enemy battleship Yamato on the open sea. It's the big one, and she's heading to Okinawa. And let's hope they can stop her. ตรวจพบเครื่องบินศัตรูยืนยันเป็นอเวนเจอร์จำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ครับ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราสู้มันไม่ได้แน่ ยกเลิกภารกิจเถอะครับ ไม่ เราจะไปต่อ แต่กัปตันครับถ้าเรายังไปต่อ เรือลำนี้ก็อาจจะจม ถึงกลับไปผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกัน ถ้าเราไม่สู้ ผู้คนจะล้มตาย มีแค่เราเท่านั้นที่จะทำเพื่อพวกเขาได้ แต่กัปตัน จงจำเอาไว้ เราไม่ได้สู้เพื่อชัยชนะ แต่เราสู้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ก้าวต่อไป ทหารทุกนาย ประจำสถานีรบ เตรียมพร้อมต่อสู้กับสยาน หน่วยปืนใหญ่บรรจุกระสุนรวงพึ่ง ประจำสถานีรบเตรียมต่อสู้อากาศยาน ผู้หน่วยเข้าประจำสถานีรบเรียบร้อยครับ 攻撃始め。
ก็พบจะไปโดน3 ลูกมุ่งหน้ามาทางดาบซ้าย ระยะ 800 ต้นหนหางเสือขวาสุดเดินเครื่องเต็มกำลังหลบมันให้พ้น รายงานตัวเรือเสียหายนักเอียงซ้าย15 องศา ระบบควบคุมสมดุลล้มเหลวครับ ครับท่านครับศูนย์เราไม่สามารถกู้คืนความเสียหายได้อีกต่อไป เราต้องรักษาชีวิตลูกเรือที่เหลือเอาไว้ ขอคำสั่งสละเรือด้วยครับ สงครามที่ไม่มีวันชนะ สุดท้าย พวกเราก็ไปไม่ถึงโอกินาวาสินะถึงลูกเรือทุกคน พวกคุณสู้ได้อย่างสมเกียรติและกล้าหาญแต่บัดนี้ภารกิจของพวกเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ผมขอออกคำสั่งสุดท้ายในฐานะของกัปตันทหารทุกนายสละเรือ จงมีชีวิตรอดเพื่อมองดูอนาคตที่พวกคุณได้ปกป้องมันเอาไว้ และพวกเราอาจจะได้พบกันอีกในสักวันหนึ่งณทะเลผืนนั้น พอที่สุดมันก็จมสักทีให้มันได้อย่างนี้สิวะ ใช่แต่เดี๋ยวสิลุงก็ล่านั่นสิแต่เป็นคนไร้ความสงบเลยไม่ใช่หรอ แล้วมันยังไงล่ะ พวกมันเลือกที่จะออกมารบเองถ้าพวกเราไม่หยุดมันไว้ภายในวันนี้พรุ่งนี้พวกมันก็จะไปฆ่าคนของพวกเรา พวกนั้นยังดูเด็กมากเลยบางคนอายุไม่ต่างจากเราสักเท่าไหร่เลย แล้วทหารฝั่งเราที่ตายไปล่ะ ทั้งพวกพ้องทั้งลูกและเมียมีใครจะติดพวกเขาบ้างไหม ฆ่าไปแล้วไม่มีใครฟื้นมาหรอกนะ หยุดได้เร็วภารกิจของเราคือยืนยันผลการโจมตี ไม่ใช่เวลามาฉลองรายงานกลับไปที่กองบัญชาการเป้าหมายได้ถูกทำลายแล้ว เราแค่มาทำตามภารกิจที่เราได้รับมอบหมายเท่านั้นทุกลำกลับบ้านได้ 薄れてゆく痛みが君の瞳濡らすそんな悲しみの冬もきっと前を向くんだ怒り上げて友守り帰れぬ道進みゆくそう長い間戦っていたみたいだ時の彼方水の果て落ちて